กระบอกสูบลมนะครับผมไม่ว่าเป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถยนต์นะครับควรมีติดไว้นะครับติดบ้านสักอันนึงรุ่นนี้ดีนะครับผมเขาแถมจุกมาให้นะครับสูบลูกบาสลูกบอลได้แล้วก็ลูกโป่งได้มีรูมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถเก๋งเอาไปเสียบแล้วก็กดตัวนี้ล็อกลงสูบนะครับมีตัวบอกแรงดันลมด้วยนะครับผมตัวเหยียบเป็นเหล็กวัสดุแข็งแรงทนทานใช้เศษเก็บง่ายครับมีตัวคล้องสายมาให้ซ้ายขวานะครับคล้องสายปึ๊บแค่นี้เก็บได้แล้วนะครับเรียบร้อยไม่เกะกะพื้นที่ไม่เกะกะทางนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประหยัดแล้วก็คุ้มมากนะครับใครสนใจรีบจัดไปเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนราคาแพงมากเดี๋ยวนี้สบายๆนะครับควรมีติดบ้านไว้สักอันนึงใครสนใจรีบจิ้มไปเลยครับ